นะคะ อากาศดี อุณหภูมิ22 องศามาที่น้ำตกเดินไม่ไกลกิโลครึ่งอากาศร้อนค่ะ ใส่หมวกดูตกไหลเนี่ยเล่นตรงเนี้ยเราเพื่อนตักห้ามเล่นน้ำเชี่ยวค่ะสามีตักนะคะก็ห้ามเล่นน้ำไหลก็ควรไหลไปกับทะเลเพราะมันอันตรายเดินไปค่ะโขดหินอ่ะชนกันเลย